What are you two doing, eh? What are you two doing, eh? Ngon. I got his head in it. Must a bit of KFC there, yeah? Want a bit of KFC there, you dog? เตะไปเลยเตะไปเลยเอาเลยมันก็เห็นหยอกนี่ตัดนี่นั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็อันนี้เรื่องเรียนใส่เขาก็มีแบบเรียนใส่แต่ว่าคนหัวอีกนี่เลยอย่ามาลงขาบนี่อย่าเห็นเลย ให้จะมันมาเรียนนั่งเรียนขับไปดิอุ้มอันนั้นเรียนเสีย